ค่ะเวลานี้ก็ขอเราทุกคนที่จะยืนขึ้นนะคะเราจะมาร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าไปด้วยกันในบทเพลงที่มีชื่อว่าสรรเสริญพระนามพระองค์ด้วยกันนะคะส
สิ่งและความรักสันติสุขข้าได้พบสันติสุขที่โอบล้อมรอบตัวข้าไว้ในความรักของพระองค์อยู่ในความรักของเราไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการและในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไปในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์และในทุกเส้นทางและในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์เรื่อยไปในทุกเส้นทางที่ก้าวและเดินไปให้ทุกวันเวลาในชีวิตนมัสการพระองค์นิรันดร์ไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการไม่ว่าอยู่แห่งหนไหนพัฒนามาสักการและไม่ว่าเป็นเช่นใดพัฒนามาสักการ이 시간에는 임동규 장로님 나오셔서 대표 기도해 주시겠습니다. ลำดับต่อไปนะครับอธิษฐานนะครับเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์คุณดงคูนะครับมาอธิษฐานครับ 다 같이 기도하시겠습니다. ร่วมใจกันอธิษฐานครับ 사랑과 은혜의 하나님 아버지, พระเจ้าพระบิดาผู้ที่เปี่ยมด้วยความรักและพระคุณ 오늘 거룩한 주일 저희 하나님교회 성역 30주년 기념 단기 선교팀을 이곳 치앙마이에서 주님께 예배드리게 하심에 진심으로 감사를 드립니다. ขอขอบคุณพระองค์ที่ในวันอาทิตย์นี้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้มาร่วมกันนมัสการในการครบรอบ 30 ปีแห่งพันธกิจของพระเจ้าทุกท่าน 저희에게 이 귀한 은혜의 자리를 허락하시고 주님의 사랑을 나누는 복된 통로가 되게 하시니 감사합니다. ขอขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานโอกาสอันล้ำค่าที่เปี่ยมด้วยพระคุณนี้และทรงใช้ให้เรานี้เป็นทางผ่านแห่งพระพรในการแบ่งปันความรักของพระองค์ 이 시간 저희의 마음을 주님께 활짝 열고 신령과 진정으로 드리는 예배를 받아 주시옵소서. ในเวลานี้ขอให้เราที่จะทรงโปรดเปิดใจของเราต่อพระองค์อย่างสุดใจและทรงรับการนมัสการที่ถวายด้วยจิตวิญญาณและความจริง 성역 30주년을 기념하며 특별히 주님의 귀한 종으로 30년 동안 강단에서 말씀을 선포하게 하신 명한 담임 목사님께 감사와 영광을 돌립니다. เนื่องในโอกาสครบรอบ 30 ปีแห่งพันธกิจนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราทั้งหลายขอถวายคำขอบพระคุณและถวายเกียรติแด่พระเจ้าสำหรับอาจารย์ที่ชอบคุยงวัน 30년의 성역 가운데
신실하게 동행하시고 목사님을 통해 하나중앙교회를 이 시대의 빛으로 세워주신 하나님의 놀라운 섭리에 감사드립니다. และขอบคุณพระองค์สำหรับท่านที่ทรงรับใช้อย่างสัตย์ซื่อตลอดเวลา 30 ปีแห่งพันธกิจสำหรับแผนการอัศจรรย์ของพระองค์ผ่านทางคริสตจักรนี้ 앞으로도 영육간의 강건함을 더하여 주시어 변함없이 생명의 말씀을 증거하며 주님의 교회를 이끌어 나가실 때 더욱더 큰 은혜와 축복으로 함께하여 주시옵소서. และขอพระองค์ที่จะทรงเพิ่มพูนกำลังทั้งฝ่ายจิตวิญญาณและทางร่างกายให้กับท่านให้ท่านที่จะประกาศพระวจนะของพระองค์ตลอดไปขอพระองค์ที่จะทรงสถิตอยู่ด้วยพระพรอันยิ่งใหญ่มากมายยิ่งขึ้น 하나님, 저희가 비록 짧은 시간이지만 주님의 마음을 품고 이 땅을 밟았습니다. แม้ว่าการเดินทางมาครั้งนี้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่ที่จะทำให้แผ่นดินนี้ที่เต็มไปด้วยพระทัยของพระองค์ 저희 시선이 복음을 한 번도 듣지 못한 영혼들에게 향하게 하시고 저희 발걸음이 주님이 원하시는 곳을 향해 나아가게 인도하여 주시옵소서. ขอให้ทุกคนที่จะมุ่งไปยังชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไปยังผู้คนที่ยังไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐและทรงนำเขาให้มาพบกับพระองค์ 선교의 모든 일정 가운데 성령 하나님께 주장하여 주셔서 계획된 모든 사역들이 순적하게 진행되게 하옵소서. ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงควบคุมและดูแลกำหนดการในการประกาศสำหรับในการรับใช้และการวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างด้วย 만나는 모든 사람들과의 교제 속에서 주님의 사랑과 복음의 능력이 온전히 전달되게 하시고 선교팀 원 모두가 주님의 도구로 겸손하게 쓰임받게 하여 주시옵소서. ขอให้การที่เราได้มาเจอการที่จะเต็มไปด้วยความรักของพระองค์ด้วยฤทธิ์เดชของพระองค์ในการประกาศข่าวประเสริฐและที่จะให้ใช้มิชชันนารีทุกท่านที่จะเป็นเครื่องมือในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ 저희가 나누는 작은 성김과 봉사를 통해 이 땅에 하나님의 나라가 확장되는 귀한 열매를 맺게 하옵소서. ขอให้การปฏิบัติรับใช้นี้ที่เป็นเครื่องมือเล็กน้อยที่จะส่งต่อให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของพระองค์ 모든 팀원들이 안전과 건강을 지켜주시고 돌아가는 그 순간까지 주님의 부하심 아래 있게 하여 주시옵소서. และขอพระองค์ทรงปกป้องรักษาพวกเราทุกคนทั้งร่างกายและจิตใจในการที่จะอยู่ภายใต้การคุ้มครองของพระองค์จนกว่าจะเดินทางกลับไป 이 시간 단위에 서신 유영한 담임 목사님께 성령의 충만함을 부어주시사 선포하는 말씀이 저희의 심령을 새롭게 하시고 선교의 비전을 더욱 확고하게 하는 능력의 말씀이 되게 하여 주시옵소서. และต่อไปนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงเทมาเหนือยังศิษยาภิบาลและผู้ทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่ได้รับพระคุณพระพรที่จะได้รับพระวจนะของพระองค์ที่เปี่ยมไปด้วยฤทธิ์เดชและวิสัยทัศน์อันมั่นคงยิ่งขึ้น 또한 현지에서 수고하시는 선교사님들과 함께 예배드리는 모든 이들에게 하나님의 크신 은혜가 임하게 하여 주시옵소서. ขอให้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสถิตอยู่สำหรับทุกคนที่มาร่วมนมัสการนี้ตลอดไปยังมิชชันนารีทุกท่านที่มาร่วมในที่นี้แห่งนี้ด้วย 모든 감사와 영광을 주님께 올려드리며 예수 그리스도의 이름으로 간절히 기도드리옵나이다. ขออธิษฐานมอบถวายขอบพระคุณถวายเกียรติทั้งหมดแด่พระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า 네, 이 시간에는 성경 봉독 임현수 고하린 어린이가 나와서 해주시겠습니다. ลำดับต่อไปนะครับอ่านพระวจนะของพระเจ้าครับ 오늘 주시는 하나님의 말씀은 디모데전서 2장 4절 말씀입니다. 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 아는 데에 이르기를 원하시느니라. 아멘. 네, 이 시간에는 유영환 감독님 성역 30주년 기념 영상 잠깐 보도록 하겠습니다. เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับเราจะได้ชมวิดีโอนะครับในการทำปฏิทินของดร.ยูยงวัฒน์ในตลอด 30 ปีที่ผ่านมาครับขอเชิญรับชมครับ 엘리야와 같은 박우상 목사님의 급작스러운 소천이 있고 하늘중앙교회는 깊은 아픔과 혼란의 시간을 지나야 했습니다. 그러나 하나님께서는 그 공백의 자리에
엘리사와 같이 갑절의 능력으로 쓰임 받으실 제21대 류영환 담임 목사님을 세워 주셨습니다. 류영환 담임 목사님께서는 흔들리고 아파하던 성도들의 마음을 주님의 사랑과 말씀으로 보듬으시며 다시 평안 가운데 든든히 서갈 수 있도록 인도하셨습니다. 이 영상은 그 은혜의 여정을 담고자 합니다. 류영환 담임 목사님께서는 어떠한 섬김과 봉사의 자리에서도 늘 먼저 앞장서 몸소 실천하셨고 말보다 삶으로 성도들을 권면하시며 섬김의 본을 보여주셨습니다. 또한 성도 한 사람 한 사람을 대하실 때마다 예수 그리스도의 사랑에 비길 만큼 깊고 진실한 사랑으로 품어주셨습니다. 성령님께서 강력하게 역사하시는 열정적인 설교는 성도들의 심령 깊은 곳에 각인되어 믿음을 한층 더 성숙하게 세워주었으며 시대를 내다보는 예리한 통찰력과 탁월한 기획력은 교회의 방향을 분명히 제시해 주었습니다. 그로 인해 하늘중앙교회는 흔들림 없이 하나님의 뜻을 따라 전진해 나갈 수 있었습니다. 한때 눈과 밭이었던 교회 주변은 세월이 흐르며 아파트 숲으로 변해갔지만 그 변화의 시간 속에서도 하늘중앙교회는 하나님의 은혜 가운데 함께 성장해 왔습니다. 앨리스 샤프 선교사님의 선교로 시작된 이후 120년에 이르는 하늘중앙교회의 역사 속에서 류영환 목사님께서는 30년간의 목회 여정을 통해 700명 남짓이던 공동체를 1만여 명의 성도가 온 마음을 다해 예배하는 교회로 세워오셨습니다. 이 모든 여정은 류영환 감독님과 성도들 가운데 함께하신 하나님의 은혜요 영광이었습니다. 한때는 비웃음의 대상이 되었던 믿음으로 최고, 나눔으로 최대가는 교회라는 고백은 류영환 감독님의 입술과 손을 통해 선포되었고 하늘중앙교회의 분명한 정체성이 되어 마침내 모두가 감탄하는 열매로 나타났습니다. 또한 성령, 긍휼, 선교의 삼중목회는 선교적 교회로 나아가는 선언이 되었으며 성령님의 강력한 임재와 내주하심 가운데 예수 그리스도의 사랑을 실천하는 긍휼 사역으로 꽃피우고 선교의 풍성한 열매를 맺는 교회로 성장하게 하였습니다. 이러한 교회의 성장 뒤에는 담임 목사님을 아론과 훌처럼 보필하며 함께 동행한 수많은 동역자들이 있었습니다. 먼저 하늘나라의 일꾼이 되신 이재국 목사님과 필리핀에서 귀한 목회를 이어가고 계신 김남경 목사님을 비롯하여 감독님의 뜻을 하나님의 뜻으로 여기고 헌신하신 여러 목회자들과 전도사님들, 그리고 양인과 보아스처럼 교회의 든든한 기둥이 되어주신 장로님들의 헌신이 있었습니다. 이 모든 이들의 수고와 헌신이 합력하여 오늘의 하늘중앙교회를 이루게 되었습니다. 이 모든 것을 하나님의 은혜로 고백하며 모든 영광을 하나님께 올려드립니다. 아울러 30년의 세월 동안 한 길을 걸어오신 류영환 감독님의 헌신과 노고에 깊이 감사드립니다. 류영환 감독님 사랑합니다. 존경합니다. 진심으로 감사합니다. 이 시간에는 헌금송으로 예시아트 팀이 나와서 찬양을 올려드리겠습니다. โอกาสต่อไปโอกาสถวายทรัพย์นะครับและระหว่างถวายทรัพย์นะครับ เราจะได้รับชมการแสดงพิเศษจากทีมเวอร์ชิปนะครับ It's
장로님 성역 30주년 기념 해외 선교 주일을 드리게 하시니 감사합니다. อาจารย์พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับการครบรอบ 30 ปีของพันธกิจในต่างประเทศของบิชอปยูยงวัน 하늘교회 성도님들과 하늘중앙교회 단기팀 모든 팀원들이 한마음 한뜻으로 하나님 앞에 예배를 올리게 하시니 또한 감사드립니다. ขอขอบคุณพระเจ้าที่ในวันนี้ที่มีผู้ร่วมมาจากทีมเกาหลีและทีมในประเทศไทยและมิชชันนารีทุกท่านที่ได้รับพระคุณพระพรมาจากพระองค์ด้วย 이 모든 예배를 기쁘게 받아주시고 저희를 축복하여 주시옵소서. ขอให้เราที่ได้รับความชื่นชมยินดีเฉลิมฉลองการของพระองค์นี้ด้วยกัน 이 시간 마음과 정성을 다하여 하나님께 귀한 예물을 올려드립니다. และเราพร้อมใจที่จะมอบถวายทรัพย์ทั้งหมดนี้ให้กับพระองค์ 이 예물을 기쁘게 받아주시고 저희 삶 가운데 늘 동행하여 주시며 모든 것들을 채워 주시옵소서. ขอพระองค์ที่ทรงรับทรัพย์นี้ไว้ใช้ในพันธกิจของพระองค์เพื่อที่จะเกิดผลในพันธกิจของพระองค์ต่อไปอีกมากมาย 모든 것 감사드리며 예수님의 이름으로 기도드립니다. อธิษฐานมอบทุกสิ่งไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. 이 시간에는 최준혁 학생이라고 해야 되나 청년이 하나님 앞에 찬양 올려드리겠습니다. ลำดับต่อไปนะครับเราจะได้รับฟังเพลงพิเศษจากเชซุนท็อปนะครับตบมือดังๆให้กับการแสดงชุดนี้ด้วยครับ 선교 팀원들 나오셔서 합창으로 기억을 เดี๋ยวลำดับต่อไปเราจะได้ฟัง
เพลงพิเศษจากพี่ๆที่มาจากทีมเกาหลีนะทีมมิชชั่นทีมนี้ด้วยกันนะครับ 할렐루야, 감사합니다. 네, 이번 시간에는 저희 짱마이 감리교 신학교 학생들 나와서 라이브 찬양 올려드립니다. ลำดับต่อไปนะครับการแสดงเพลงพิเศษจากนักศึกษา CMTS นะครับขอเชิญนักศึกษาครับ 자신이
시간에는 저희 하늘교회 주일학교 어린이들 나와서 찬양 올려드리겠습니다. 하늘교회 ลำดับต่อไปนะครับเด็กๆเตรียมพร้อมนะครับออกมาการแสดงจากเด็กๆแล้วมีที่จากเชียงใหม่เฮเว่นครับ 관심 갖고 아니에요. 제가 그때 안 그랬는데 이 시간에는 우리 유영원 감독님 나오셔서 말씀 전해주시겠습니다. ลำดับต่อไปครับเราจะได้รับฟังคำเทศน์จากต้องอยู่ 할렐루야. 아멘. 옆 사람과 인사하시죠. 참 좋으시죠. ทักทายข้างๆนะครับเชิญพระเจ้าอวยพรครับ 우리 하나님은 더 좋아하실 줄로 믿습니다. บอกว่าพระเจ้าทรงรักเรามาก 예배가 굉장히 풍성하네요. ๆและในบรรยากาศวันนี้ก็สนุกสนานมากๆเลย 우리가
우리가 단기 선교팀들 이렇게 태국말로 찬양 준비해 주시고 최준영 청년 또 친구의 성악까지요. เมื่อกี้เราได้ดูการแสดงพิเศษใช่ไหมพี่ๆเกาหลีก็ได้ร้องเพลงไทยด้วยใช่ไหมครับแล้วก็อาจารย์ที่เชจุนเขาก็ร้องเพลงได้อย่างชื่นชมยินดีด้วย 그리고 여기 또 치앙마이 남녀 신학교 학생들 찬양 너무너무 한국말로 해주셔서 너무 감사합니다. และเช่นเดียวกันครับเด็กนักเรียน CMGS ของเราก็ร้องเพลงภาษาเกาหลีด้วยใช่ไหมก็รู้สึกประทับใจและขอบคุณมากๆด้วย 무엇보다도 교회 학교 어린이들 찬양 너무너무 은혜로웠죠? เด็กๆเด็กๆแล้วมีก็น่ารักมากๆเลยครับตบมือกันครับ 개인적으로는 성역 30주년 영상 준비했다고 하는 거 감히 상상도 못했거든요. 그걸 보면서 마음이 굉장히 울컥했습니다. 만들어주신 김광장님이 만들어주셨다고요. 우리 이덕기장님께서 귀한 아이디어 내주시고 정말 영상을 보면서 30년이라고 하는 세월 성령이 함께 하시고 하나님이 함께 하시고 오직 주님이 하셨구나 그런 생각을 했습니다. แล้วเมื่อกี้นะครับอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับวิดีโอ 30 ปีในพันธกิจของอาจารย์นะครับที่ได้เห็นต่อมาแล้วก็รู้สึกประทับใจและขอบคุณมากๆเลยครับ 성역 30주년 감사 예배 안 드려도 될 것 같아요. 오늘 굉장히 풍성해요. ดังนั้นเราก็แทบจะไม่ต้องแบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าแล้วเรามาเริ่มฉลองด้วยความชื่นชมยินดีกันแล้ว 이번에 우리 단기 선교팀들 새 역사를 썼습니다. แต่ในวันนี้เรามานี้ก็เป็นเหมือนกับพันธกิจใหม่ที่เราได้เริ่มต้นขึ้น 그동안 우리가 교회들 방문하고 또 찾아가서 공연하고 이제 그런 일들을 많이 했습니다. 우리 선교사님들이 특별히 그런 일들을 많이 하셨어요. และในการทำพันธกิจนั้นเราได้ไปเยี่ยมในหมู่บ้านเราได้ไปเยี่ยมคริสตจักรมิชชันนารีทุกท่านนี้ต่างทุ่มเทแล้วก็ลงแรงอย่างหนักในการทำพันธกิจด้วย 그런데 센터에서 어린이들 축제 연합으로 한 거 특별히 이제 한국에서 우리 하늘중앙교회 교사들 학생들이 와서 장로분들 바쁘신데 시간 내주셔서 오셔가지고 이렇게 연합으로 캠프한 거는요 선교 역사의 처음입니다. และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมื่อวานใช่ไหมครับที่เราได้จัดกิจกรรมค่ายสำหรับเด็กไปนั้นหลายท่านก็มีภารกิจที่เยอะแยะมากมายแต่ได้ร่วมมาจัดค่ายสละเวลามาจัดค่ายเป็นครั้งแรกที่เราได้จัดค่ายในวันนี้ด้วยกัน 그리고 현장에 전도하러 나간 것도 처음이에요. และในการที่เด็กๆได้มีประสบการณ์ในการออกไปประกาศและเยี่ยมชมหมู่บ้านก็เป็นครั้งแรกของพี่ๆเกาหลีก็เหมือนกัน 이번에 여러분들이 새 역사를 쓰고 가시는 겁니다. และในเวลานี้เราเป็นเหมือนกับผู้รับใช้รุ่นใหม่ที่จะเกิดขึ้นกัน 하나님께서 여러분들을 택하신 거예요. เราทุกคนพระเจ้าทรงเลือกเราทุกคน 새 역사를 쓰실 수 있도록 주인공으로 하나님이 여러분들을 사랑하신 거예요. เราพระเจ้าทรงเลือกเรามาเป็นผู้รับใช้ที่จะใช้ในงานของพระเจ้า 오늘 이 시간 우리 수고하는 선교사님들 현지에 와서 정말 수고한다고 하는 거 굉장히 어렵거든요. 문화라든지 언어라든지 여러 가지 날씨 기후 뭐 이런 차이 극복하고서 주의 복음 주의 선언전하는데 우리가 따뜻하게 선교사님들을 위해서 좀 박수하면 ขอบ 좋겠습니다. คุณในการให้กับมิชชันนารีทุกท่านนะครับที่อยู่ในที่นี่ด้วยความยากลำบาก 우리 선교팀들, 장로님, 우리 교사들, 학생들 모두를 위해서도 우리가 감사하며 박수합시다. 하나님의 소원이 뭔지 아시죠? พระประสงค์ของพระเจ้าเราทุกคนรู้ไหมครับว่าพระเจ้ามีพระประสงค์อะไร 오늘 본문의 말씀입니다. ในวันนี้ให้เรามาดูในพระวจนะในตอนนี้ด้วยกัน 디모데전서 2장 4절 1 ทิโมธีบทที่ 2 ข้อที่ 4 ครับ เดี๋ยวให้เราอ่านด้วยกันครับ 하나님은 모든 사람이 구원을 받으며 진리를 믿는 일에 아르기를 원하시느니라. ใช่แล้วจากพระวจนะในวันนี้พระองค์ทรงประสงค์ให้ทุกคนได้รับความรอดและรู้ความจริง 하나님은 모든 사람이 구원받기를 원하세요. ใช่แล้วนะครับพระประสงค์ของพระเจ้า
ต้องการให้เราทุกคนที่จะได้รับความรอด 어떤 특정 개인이나 특정 민족이나 특정 국가 인종만 구원받기를 원하시는 게 아니라 세계 모든 민족이 구원받기를 원하세요. ไม่ใช่เฉพาะว่าคนชนชาติใดแต่ว่าทุกๆคนทุกๆชนชาติที่จะได้รับความรอด 이 구원 계획은 아브라함을 택할 때부터 이미 하나님이 예정하시고 하나님이 계획하셨어요. ผ่านทางแผนการของพระเจ้านั้นพระเจ้าได้ทรงเลือกอับราฮัมเพื่อที่ทำให้แผนแห่งความรอดนี้สำเร็จขึ้น 믿음의 첫사람으로 택하실 때 창세기 12장 3절에 보니까 땅의 모든 족속이 너로 말미암아 복을 얻을 것이라. เช่นเดียวกันกับอับราฮัมมีผู้ที่เชื่อหนึ่งคนที่พระองค์ทรงเลือกผ่านทางปฐมกาลบทที่ 12 ข้อที่ 3 여기서 복이라고 하는 건 영적인 구원의 복을 뜻하는 거예요. ใช่แล้วนะครับในพระวจนะในตอนนี้ก็บอกไว้ว่าบรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพระพรพระเจ้า 하나님의 구원 계획이라고 하는 건 처음부터 하나님께서 세우셔서 지금까지 진행하고 계시는 게 그게 하나님의 소원 계획인 줄로 믿습니다. ดังนั้นเราจะเห็นว่าผ่านทางตรงนี้พระเจ้าทรงมีแผนการของพระองค์ผ่านทางความรอดของพระเจ้า 예, 우리 주님 다시 오시는 그날까지도 하나님의 구원 계획은 계속 진행될 것입니다. ดังนั้นก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 2ให้เราที่จะมอบแผนการนี้ตลอดไป 하나님의 구원 계획을 이루시기 위해서 하나님께서 특별히 하신 일이 예수 그리스도 보내주신 것 그게 가장 중요한 거고요. ดังนั้นแผนการช่วยผู้ให้รอดที่สำคัญที่สุดคืออะไร คือส่งพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา 두 번째는 성령을 주신 거예요. สิ่งที่สองนั้นคืออะไร พระวิญญาณบริสุทธิ์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามา 성령을 주신 목적은 우리가 사도행전 1장 8절 알잖아요. 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 예루살렘과 온 유다와 사마리아와 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. เสร็จแล้วในสิ่งที่สามนั้นคือวัตถุประสงค์ในการประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ในกิจการบทที่ 1 ข้อที่ 8 นะครับ แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธานุภาพเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่าน และท่านทั้งหลายจะเป็นสักขีพยานจนถึงเยรูซาเล็มจนถึงแคว้นยูเดียสมาเรียและจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลก 성령을 주신 목적은 하나님의 구원, 모든 민족, 복음화, 구원을 위해서 우리에게 주신 줄로 믿습니다. ดังนั้นแผนการของพระเจ้าแผนการของพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไร ให้เริ่มจากที่นี่ไปจนถึงสุดปลายแผ่นดินโลกกับทุกๆคน 예, 우리가 사도행전 읽어보면 성령은 선교의 영이에요. ดังนั้นถ้าเกิดเราดูในพระธรรมกิจการก็จะเป็นพระราชกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 선교의 영이라고 하는 건 성령께서 선교를 시작하시고 진행하시고 선교를 이루어 가시고 ดังนั้นภารกิจของพระเจ้าไม่ได้เริ่มต้นแค่นี้แต่เป็นภารกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ได้ส่งเริ่มไว้ 뿐만 아니라 선교의 주도권을 성령이 갖고 계시는 거예요. ดังนั้นในการที่ประกาศข่าวประเสริฐนั้นในการที่ใช้พระวจนะนั้นพระวิญญาณทรงอยู่ด้วย 사도들 여러분 얼마나 두려움에 떨고 있었습니까? 그런데 마가다락방에서 성령 받고 나니까요 하나님이 담대함을 허락해 주세요. ใช่แล้วในเวลานั้นที่เขาเจอกับความยากลำบากเขาได้มาอธิษฐานด้วยกันในห้องชั้นบนเพื่อที่จะขอรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ 나가서 주의 복음을 증거했죠. ดังนั้นหลังจากที่ได้รับแล้วก็ได้ออกไปเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐ 근데 상상할 수 없는 일들이 벌어지잖아요. ดังนั้นมีสิ่งที่เขาไม่สามารถจินตนาการได้มีเหตุที่เขาคิดไม่ถึงได้อีกมากมายที่เกิดขึ้น 3,000명, 5,000명이 회개하고 돌아오는 역사가 일어나는 거예요. และเกิดภารกิจที่มีคนมากมาย 3,000 คน 5,000 คนที่กลับมาเชื่อพระเจ้า 여러분 그때 당시에 상상이나 할 수 있었겠습니까? ในเวลานั้นเราไม่สามารถจะจินตนาการได้เลยและรู้ได้เลยว่าจะเกิดขึ้นอย่างนั้น 예, 특별히 사도행전을 우리가 잘 읽어보면 한 민족이 모인 게 아니에요. 유대인만 모인 게 아니에요. 예, 14개 나라 사람들이 마가다락까지 모여 기도했잖아요. ดังนั้นในการที่เราเห็นในพระคัมภีร์กิจการไม่ใช่เป็นเฉพาะชนชาติเดียวแต่ว่ามีหลายชนชาติที่จะมาร่วมกันที่อธิษฐานในเวลานั้น 예, 14개에서 온 120명이 모여서 기도하는데 성령이 역사하니까 각자 자기 나라 말로 방언을 시작한 거예요. ดังนั้นเราจะเห็นว่าในห้องชั้นบนนั้น 14 ประเทศ 14 ชนชาติได้มาร่วมกันเพื่อจะรับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วอธิษฐานในภาษาของตนเอง 예, 솔로몬 성전에 나가가지고 베드로, 요한 사도들이 복음을 전했죠. 거기 유대인만 있었던 게 아니에요. 한
나라에서 온 사람들이 있었어요. เหมือนกันกับการในการประกาศของประตูที่หน้าประตูงามที่มีโยฮันกับเปโตรที่จะร่วมกันประกาศไม่ใช่เฉพาะชนชาติเดียว แต่มีชนชาติอื่นๆด้วยที่อยู่ที่นั่น 그러면 사도들은 아람어로 예, 복음을 전했을 거 아니겠습니까? ดังนั้นคนในการประกาศใช้ในภาษาอาหรับเฉพาะเท่านั้นหรือเปล่า 그러면 각 나라에서 몰려드는 사람들이 지금 뭔 소린가 하고 이렇게 듣고 있는 거거든요. ดังนั้นทำให้คนที่ไม่เข้าใจคนอื่นในภาษาอื่นๆที่ไม่ได้ยินเขาก็มาฟังดูว่าเอ๊ะนั่นเป็นภาษาอะไรก็เลยเข้ามาฟังด้วย 그때 큰 역할을 한 게 마그다락방에서 예, 14개국에서 온 사람들이 방언을 받았잖아요. แต่ว่า 그래가지고 그들의 말로 다 통역해 준 거예요. แต่ว่าในเวลานั้นสิ่งที่สำคัญคืออะไร 14 เชื้อชาติ 14 ประเทศมาร่วมกันในห้องชั้นบนนั้นเขาไม่เข้าใจกัน แต่ว่าด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เขาเข้าใจเป็นสิ่งเดียวกัน 그래서 3,000명, 5,000명이 회개하고 돌아오는 결과가 주어지게 된 겁니다. ดังนั้นจึงทำให้เกิดการประกาศถึงเกิดคน 3,000 คน 5,000 คนที่จะมีเข้าใจในพระเจ้า 네, 제가 이 말씀 드리는 거는요, 성령은요, 우리가 상상도 못하는 계획을 세우시고, 상상도 못하는 진행을 하시고, 상상도 못하는 결과를 만드시는 분이 성령님이세요. เช่นเดียวกันกับในเวลานี้ที่เราได้ประกาศออกไปที่เราพูดออกไป เราไม่สามารถที่จะจินตนาการถึงผลได้เลย แต่ว่าผลนั้นก็จะผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ 네, 저는 오늘 이제 전도 현장에 나갔잖아요. 또 하늘교회 우리가 2년 전에 홀리스티 치앙마이 때 와가지고 우리가 개척설 예배를 드렸습니다. อาจารย์ด้วยในวันนี้ได้ออกไปประกาศและคือในช่วงงานโฮลิซิตี้ที่ผ่านมาด้วยอาจารย์ก็ได้เริ่มออกไปประกาศกับต่างชาติเหมือนกัน 예, 그런데 처음에는 이제 선교사님들하고 신학생들 모여가지고 예배 드렸거든요. แต่ในครั้งนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้อาจารย์ร่วมนมัสการได้ร่วมปฏิฐานกับนักศึกษาปฏิธรรมด้วย 지금은 옆에 미얀마에서 오신 분들이 나와서 예배 드리고 또 교회학교 어린이들도 나와서 예배를 드리고요. แต่ในวันนี้จากปีที่แล้วที่ได้เริ่ม วันนี้เราก็เห็นพี่น้องหลายคนมาร่วมนมัสการที่นี่เห็นเด็กๆของเราได้มาร่วมแสดงความสามารถพิเศษที่นี่ 저는요, 이거는 인간의 역사가 아니다. สิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่ามนุษย์เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้น 성령의 역사다. แต่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานท่ามกลางเรา 예, 이건 기적에 가까운 거예요. ดังนั้นเป็นเหมือนกับการสิ่งมหัศจรรย์ที่ทำให้เกิดขึ้น 예, 언어가 전혀 안 통하잖아요. ในการคุยภาษาเราคุยกันไม่รู้เรื่องก็จริง 그럼에도 불구하고 그들이 나와서 예배를 드리고 예수를 믿고 그들의 자녀들이 교회 학교 나오고 예, 2년 지금 현재 뭐한 2년 6개월 예, 돼가는데 그런 역사가 일어나는 거거든요. หลังจากที่เราได้เจอกันกับพี่น้องชุมชนข้างๆประมาณ 2 ปี 6 เดือนที่ผ่านมาทำให้เราเกิดผลและเห็นเป็นแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในวันนี้ 그러니까 선교도 그렇고 복음전도도 그렇고 내가 하는 게 아니라 성령님이 하신다. ดังนั้นในการประกาศไม่ใช่เป็นเพราะว่าอาจารย์เป็นเพราะว่ามิชชันนารีแต่เป็นเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานผ่านทางพี่น้องทุกท่าน 그러므로 성령께서 이루실 걸 희망으로 믿음으로 바라보고 ดังนั้นให้เราที่จะมีความมั่นใจและมีความหวังใจในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 예, 할 때만이 선교의 역사는 일어나는 줄로 믿습니다. เราจะเชื่อและให้เกิดผลได้พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วย 예, 오늘 현장에 나가서 여러분들이 이제 복음의 씨를 뿌렸어요. แต่ในวันนี้เราได้ออกไปประกาศเราได้หว่านเมล็ดไว้ 예, 복음의 씨를 뿌렸는데 우리가 이제 어떻게 될 건가? 예, 어떤 마음으로 또 우리가 했어야 될까? 그거에 대해서 말씀을 나누도록 하겠습니다. ส่วนมากในการที่เราออกไปหว่านบางทีเราก็อยากจะหว่านในที่ที่ดินดีๆใช่ไหม 예, 마태복음 13장에 보면 씨 뿌리는 자의 비유가 나오잖아요. ถ้าเกิดเราดูในมัทธิวบทที่ 13 เราจะเห็นถึงอุปมาเรื่องผู้หว่านพืช 우리들이 그동안에는 뭐 길가에 돌짝 가시덤불 목도에 뿌렸다. 그래서 밭에 초점을 두고 우리가 좋은 밭 돼야 되겠다. 이제 그런 쪽으로 우리들이 이제 관심을 갖고 그 성경을 봤어요.
ถ้าเกิดเราดูในพระวจนะเรามีดินอยู่4ประเภทด้วยกันดินตามทางดินที่เป็นหินดินที่เป็นหนามแล้วก็ดินที่เป็นดินดีแต่ว่าถ้าเกิดเราส่วนมากเราจะคิดว่าเราอยากจะต้องเป็นดินที่ดีแต่ว่าในการหว่านพืชนั้นไม่ได้บอกว่าอะไรให้เราที่จะหว่านออกไปให้ทั่ว 그런데 예수님께서 그 비유를 말씀하실 때 씨 뿌리는 자의 비유로 말씀하신 거거든요. ดังนั้นเราจะเป็นพระวจนะที่พระเยซูคริสต์ได้เป็นกล่าวอุปมาไว้ในชื่อที่ว่าผู้ที่หว่านพืช 그러니까 초점이 밭이 아니라 씨 뿌리는 자가 초점인 거예요. ดังนั้นสิ่งแรกที่เราได้เห็นคือว่าผู้หว่านพืชไม่ได้เลือกว่าดินไม่ได้ตำหนิดินไหนว่าเป็นดินดีหรือดินไม่ดี 그 초점을 가지고 몇 가지 교훈을 얻으려고 해요. ผ่านทางนี้เราได้รับการเรียนรู้จากเรื่องนี้มากมาย 예, 첫 번째 씨 뿌리는 자는요 밭을 탓하지 않았다는 거예요. สิ่งแรกที่เราได้เรียนรู้คือผู้หว่านพืชไม่ได้ตำหนิดินนั้น 예, 네 가지 밭이 있었는데 전혀 밭에 대해서 탓하지 않았어요. ดังนั้นถ้ามีดินดีมีดินไม่ดีเขาก็ไม่ได้ตำหนิว่านี่ดินไม่ดีนะ 예, 교육도 마찬가지고 복음전도도 마찬가지고 성교도 마찬가지고 우리가 상황을 탓하고 그 다음에 그 사람을 탓하고 뭐 이럴 때는 성교의 역사, 교육의 역사가 일어나지 않는다는 거거든요. ดังนั้นเช่นเดียวกันในการที่ทำการศึกษาในการให้การศึกษาในการประกาศด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเราเลือกเฉพาะกลุ่มคนที่เราอยากจะประกาศให้เราที่จะหวานไปใน 지도자의 ที่ 비유를 통해서 정말 우리가 밭을 탓하지 아니하고 오직 복음의 사명을 가지고 씨 뿌리고 교육의 사명을 가지고 교육하는 그런 하나님의 사람들이 되기를 바랍니다. ดังนั้นให้เราที่จะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์ที่หวานไปทั่วๆในดินทุกอย่างที่ไม่ใช่เลือกเฉพาะหวานในดินดีเท่านั้น 예, 두 번째입니다. 예, 밭을 구별하거나 차별하지 않았다는 거예요. สิ่งที่สองเขาไม่ได้แยกแยะหรือเลือกปฏิบัติต่อดินต่าง 예, 뭐저 옥토니까 많이 뿌리고 길가니까 조금 뿌리고 그러지 않았다는 ๆ 거예요. เขาไม่ได้เลือกว่าไอ้ตรงนี้ดินดีหวานเยอะๆตรงนี้ดินไม่ดีหวานน้อย 예, 동일하게 똑같이 씨를 뿌렸다는 거예요. ๆ ดังนั้นจะเห็นว่าผู้ที่หวานพืชนั้นหวานในจำนวนเท่าๆกันทั้งดินดีและดินไม่ดีด้วย 예, 왜냐하면 하나님께서 거두실 걸, 성령께서 거두실 걸 믿기 때문에 그런 희망이 있었기 때문에 ดังนั้นเพราะว่าอะไรเขาเชื่อว่าในพระวิญญาณคือจะทรงเป็นผู้ที่จะทรงทำงาน 차별하지 않고 구별하지 않고 골고루 다 뿌렸다는 거예요. ดังนั้นไม่ใช่เลือกที่จะปฏิบัติแต่ทำเท่าเทียมกัน 예, 우리가 전도를 해보면 실제적으로 이 사람 믿을 것 같은데 정말 끝까지 안 믿는 사람도 있고요. 또 이 사람 뭐 안 믿을 것 같은데 오히려 더 빨리 나오는 사람이 있는 거죠. เช่นเดียวกันกับการที่เราออกไปประกาศเราอาจจะคิดว่าคนนี้อาจจะไม่เชื่อก็ได้ คนนี้อาจจะเชื่อหรือเปล่า แต่ว่าในที่สุดท้ายคนที่ไม่เชื่อนั่นแหละกลับมาเชื่อพระเจ้า 그러니까 우리의 인간적인 판단 가지고 밭을 차별하지 않고 구별하지 않고 정말 하나님의 마음 가지고 하나님의 가능성을 가지고 씨를 뿌릴 수 있게 되기를 바랍니다. ดังนั้นในการที่เราจะหว่านในการที่เราจะประกาศ เราอย่าเป็นผู้ที่ตัดสินใจ แต่เราให้ที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำเราเป็นเพียงแค่ผู้ที่หวังออกไปเท่านั้น 세 번째는 충분한 씨를 준비했다는 거예요. ดังนั้นสิ่งที่สามคืออะไรเขาจะต้องมีเมล็ดให้เพียงพอในทุกๆที่ 네 개의 밭에 씨를 다 뿌렸는데도 모자랐다 그런 말씀이 없어요. ดังนั้นถ้าเราดูในพระวจนะเขาบอกว่าเขาไม่มีเมล็ดเพียงพอใช่ไหมเขาบอกว่าไม่ได้มีเมล็ดเพียงพอในพระวจนะเขาเตรียมอย่างเพียงพอ 여기서 씨라고 하는 건 하나님의 구원의 말씀인 줄로 믿습니다. นั่นก็คือนั่นแหละความรอดของพระเจ้าที่จะต้องเตรียมไว้ให้อย่างมากมายและพบกับทุกๆคน 구원의 말씀은 절대로 부족함이 없는 거예요. ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระวจนะแห่งความรอดของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่เพียงพอสำหรับทุกที่ 말씀 안에 생명이 있고, 말씀 안에 구원이 있고, 말씀 안에 영생이 있고, 말씀 안에 진리가 있고. ผ่านทางพระวจนะนั้นมีชีวิต ผ่านทางพระวจนะนั้นมีพระวิญญาณ ผ่านทางพระวจนะนั้นมีความจริง 그러니까 우리가 복음을 전할 때 뭐 세상적인 거 그걸 많이 준비하라는 게 아니라 ดังนั้นในการที่เราประกาศเราอยากที่จะเตรียมในคิดถึงทางฝ่ายโลกให้เราที่จะเตรียมดังพระวจนะ 복음의 부족함이 절대로 없다. ดังนั้นในการประกาศข่าวประเสริฐไม่มีการไม่เพียงพอ 복음은 완전하다. ในการประกาศนั้นจะต้องมีอย่างเพียงพออย่างแน่นอน 하나님의 말씀은 완전하다. เพราะวจนะ
นะของพระเจ้านั้นมีอย่างเพียงพอและสมบูรณ์ 그런 믿음을 가지고 우리가 교육도 하고 씨를 뿌릴 수 있게 되기를 바랍니다. และเช่นเดียวกันเราได้รับการศึกษาและเราการอบรมนักศึกษาและคนต่อๆไปให้เราได้จะเตรียมเมล็ดอย่างเพียงพอ 네 번째는 정성을 다했다는 거예요. สิ่งที่สี่นั่นก็คือเขามีความตั้งใจอย่างทัดเทียมกันในทุกๆที 빌짝밭이니까 대충하고 돌짝밭이니까 대충하고 그러지 아니하고 모든 밭에 최선을 다하고 정성을 다했다는 거예요. เขาไม่ได้เลือกหวานไว้ในทางหินน้อยทางนาทางหินเยอะทางอะไรแต่ว่าทุกๆดินที่เป็นทางดินที่เป็นต้นไม้ดินที่มีต้นไม้อยู่และดินที่ดีเท่าเทียมกันหมด 우리 선교사님들 선교할 때 정말 그리스도의 사랑을 다해서 진실함을 가지고 하시거든요. ดังนั้นเช่นเดียวกันในการที่เราแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้จะแบ่งปันความรักด้วยความจริงใจในทุกๆทีทุกๆคน 언어에는 장벽이 있을 수 있어요. มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามาร่วมในการฟังด้วย 우리가 종족에는 장벽이 있을 수 있어요. และมีผู้ที่ต่างภาษาต่างชนชาติเข้ามาร่วมฟังกัน 문화적인 장벽. มีเกราะป้องกันทางวัฒนธรรม 그런데 그런 장벽을 허물 수 있는 것은 사랑의 힘인 줄로 ดัง 믿습니다. นั้นในการที่จะทำลายกำแพงแห่งวัฒนธรรมนั้นได้ผ่านทางความรักเพียงเท่านั้น 정말 우리 선교사님들 사랑 가지고 주의 복음을 들고 가고 선교 현장에 나가서 예수를 전할 때 우리 하나님께서 놀라운 앞날의 열매를 거두실 줄로 믿습니다. ผ่านทางความรักของมิชชันนารีที่ได้มอบให้กับพี่น้องทุกท่านทำให้เกิดผลอันยิ่งใหญ่ในพระวจนะ 오늘 여러분들이 이제 전도하러 나갔잖아요. 어떻게 열매 맺을지 아무도 몰라요. 누가 예수 믿을지 아무도 몰라요. ในวันนี้เราได้ออกไปประกาศใช่ไหมครับ เราไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีผู้ที่เชื่อหรือจะมีผู้ที่เกิดผลขึ้นมามากมายเท่าไหร่เราไม่รู้ 교정 선교하는 교도소 선교하는 목사님 간증을 들은 적이 있어요. มีอาจารย์ท่านหนึ่งได้ให้คำพยานไว้ว่า 예배 드리러 갈 때마다 정말 잘 예배 드리는 태도가 불순하고 그 다음에 굉장히 반대가 심하고 또 많은 방해를 하고 그랬던 분이 계셨대요. ดังนั้นในการที่รับฟังการนมัสการนั้นมีคนที่ตอบสนองเป็นอย่างดี คนที่ไม่ฟังและคนที่ไม่สนใจด้วยก็มีในการนมัสการ 그 교도소에서 한 번은 이제 부흥성회를 열게 됐는데 แต่ว่าไม่แน่ว่าในการนมัสการที่อยู่ตรงนั้นน่ะจะมีคนที่เกิดขึ้นและฟื้นฟูเกิดขึ้น 놀라운 사실은요 그 사람이 성령을 받았어요. คนที่เกิดผลในการนมัสการคือคนที่ได้รับพระวิญญาณบริ 그 สุทธิ์ 다음에 완전히 변화가 된 거예요. คนที่ได้รับพระวิญญาณสู่ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงไป 그래서 오히려 예배를 준비하고 그 다음에 예배를 섬기고 그분이 나중에 어떻게 됐느냐 이제 출소하고 나서 신학교 가가지고 주의 종이 돼가지고 지금 교정 선교하는 목사님이 되셨어요. จากคำพยานนั้นคนที่มีการเชื่อและรับพระวิญญาณในวันนั้นเขาก็จะเติบโตขึ้นทางฝ่ายจิตวิญญาณ ได้เรียนในพระคัมภีร์และจนเป็นอาจารย์ในที่สุด 우리는 인간인지라 인간의 생각, 인간의 눈, 인간의 마음 가지고 아유 돌박 되겠나, 가시덤불 되겠나, 길가 되겠나 이렇게 생각하기 쉽거든요. 그런데 절대로 그런 생각 갖지 말고 우리가 사랑을 가지고 최선을 다하고 진실을 다하며 하나님께서 반드시 거두실 줄로 믿습니다. ดังนั้นเราอย่าคิดว่าดินนี้เป็นดินทางเดิน ดินนี้เป็นดินที่มีหนามดินนี้ที่เป็นก้อนหินดินนี้ที่เป็นดินดี แต่อยากจะให้เราที่จะหวานไปในทุกที่และก็เชื่อในพระวิญญาณบริสุทธิ์ 교육도 현재를 보고 하는 게 아니잖아요. 하나님께서 그들의 앞날을 축복할 걸, 또 그들을 귀하게 쓸 걸, 우리가 믿음의 눈으로 바라보면서 여러분 우리가 교육을 하는 거잖아요. 또 아이들 우리가 구별하지 않잖아요. 얘는 될 거고 얘는 안 될 거고 그렇게 구별하지 않잖아요. 우리가 최선을 다하고 정성을 다하고 말씀을 전하고 기도하고 사랑으로 돌보고 그런데 그런 걸 하는 거는요 하나님께서 앞으로 그들의 앞날을 정말 존귀한 자로 하나님의 사람으로 세우실 거를 믿기 때문에 여러분 우리
우리가 최선을 다해 헌신하는 줄 믿습니다. ดังนี้เช่นเดียวกันในการอบรมเด็กๆทุกคนเราไม่ได้ดูว่าเด็กคนนี้ดื้อเด็กคนนี้เชื่อฟังเด็กคนนี้ไม่ฟังแล้วเราจะไม่สั่งสอนเขาดังนั้นในการอบรมเด็กๆทุกๆคนคุณครูและพี่ๆทุกๆคนจะต้องให้ความช่วยเหลือและในการดูแลเด็กๆทุกๆคนด้วยเช่นกัน 예, 선교도 마찬가지입니다. 여러분 하나님께서 이루신다. 30배, 60배, 100배를 결실하신다. 그런 희망을 갖고 하는 거예요. ดังนั้นในการที่เกิดผลนั้นพระเจ้าจะทำให้เกิดผล10 เท่า 30 เท่า 60 เท่า และ 100 เท่า 그 희망은요, 우리가 갖지만은 이루시는 분은 하나님이세요. ดังนั้นผู้ที่เราเป็นคนปลูกแต่พระเจ้าคือผู้ที่ทำให้เจริญเติบโตขึ้น 저희가 2008년에 치앙마이 소교를 처음으로 시작을 했습니다. นั้นอาจารย์ในปี 2008-2009 อาจารย์ได้เริ่มต้นทำพันธกิจที่เชียงใหม่ 많은 교회들이 동참을 했습니다. ก็ได้มีการร่วมงานกับคริสตจักรเยอะหลายที่ 근 50개 정도 교회에 건축을 한 것 같습니다. แต่ในเวลานั้นก็มีในการสนับสนุนและช่วยสร้างคริสตจักร 또 웨슬레 펠로우십 예, 연합을 구성해서 영성 수련회도 하고 말씀 암송대회도 하고 찬양대회도 하고 굉장히 선교사님들이 열심으로 섬기셨습니다. และได้มีการทำพันธกิจเกี่ยวกับคริสตจักรเวสตี้และก็มิชชันนารีหลายท่านก็ช่วยในพันธกิจอย่างมากมาย 홀리스틱 치앙마이 성에도 그때부터 계속해서 지금까지 해오고 있습니다. และตั้งแต่วันนั้นก็มีการทำโมดิซิตี้มาถึงครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 ในครั้งนี้แล้ว 처음에 저희들이 2008년도 이 땅 이렇게 첫 발을 디딜 때 예, 아무런 그림이 없었어요. ในปี 2008 ที่อาจารย์มาในเชียงใหม่ครั้งแรกนั้นไม่มีสิ่งต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นเลย 미래에 어떻게 될지 아무런 그런 그림도 없었어요. ในเวลานั้นอาจารย์มองไม่เห็นเลยว่าจะเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่เยอะแยะมากมายพันธกิจเยอะแยะมากมายในครั้งนี้ในครั้งนั้นคิดไม่ออกเลย 한 가지 우리는 희망을 가졌어요. แต่ในเวลานั้นเรามีความหวัง 치앙마이는 복음화된다. มีความหวังที่อยากจะประกาศข่าวประเสริฐในเชียงใหม่ 치앙마이는 21세기 영적인 예루살렘으로 성시화되게 하실 거다. ดังนั้นคือต้องการให้เชียงใหม่นี้จะเป็นเหมือนกับอิสราเอลครั้งที่ 2 ในยุคต่อไป 예, 그리고 최선을 다해서 여러 교회들이 힘을 합해서 정말 예, 복음을 전하고 선교를 했습니다. ดังนั้นก็วานไปในทุกๆคริสตจักรให้เกิดผล 예, 선교사님들 한 분 한 분의 역할을 보면은요, 1인 뭐 다역이 아니라 1인 100인력 이상을 그렇게 해오셨어요. ถ้าเกิดเราดูที่มิชชันนารีแต่ละท่านที่ทุ่มเทในทำงานนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่จริง 근데 오늘날 뒤돌아보면 예, 30배, 60배, 100배가 아니라 하나님께서 더 크게 열매를 맺으셨어요. ๆถ้าเกิดเรามองย้อนกลับไปในวันนั้นไม่ใช่เกิด10 เท่า 20 เท่า 60 เท่า 30 เท่า 100 เท่า แต่พระเจ้าจะทรงทำให้ยิ่งใหญ่กว่านั้น 앞날에 하나님의 희망의 역사가 더 강하게 더 써나갈 줄로 믿습니다. นั้นขอให้ที่จะเติบโตขึ้นไปตามพระประสงค์ของพระเจ้า 예, 우리가 씨 뿌리는 자, เราคือผู้ 정말 ที่หว่านเมล็ด 예, 오늘 주신 교훈을 가슴에 새기고 끝까지 선교를 위해, 복음 전도를 위해, 그리고 예, 다음 세대를 신앙으로 세워나가는 교사, 교육으로 정말 하나님께 영광을 올려드리는 그런 희망의 예, 하나님의 역사를 써나가는 우리 한 분 한 분 다 되기를 주의 이름으로 축원합니다. และอาจารย์บอกว่าพวกเราที่เป็นผู้ที่ให้การอบรมสั่งสอนเด็กๆ เราจะหว่านเมล็ดพันธุ์ในเด็กๆ ทุกๆคน และให้ทุกคนที่จะเติบโตขึ้นมาอย่างแท้จริง 예, 주어진 시간이 오버됐습니다. 여기서 끝나도록 하겠습니다. ร่วมใจกันอธิษฐาน 사랑의 하나님 아버지, พระเจ้าพระบิดาที่รัก 오늘 귀한 말씀을 증거하게 하심을 ขอบ 감사합니다. คุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ 우리를 구원해 주신 것은 เพื่อที่เราได้รับความรอดจาก 하나님의 พระเจ้า 소원을 이루라고 ให้เราที่จะทำตามความ 우리를 พระประสงค์ 구원해 ของพระ 주신 เจ้า 줄로 믿습니다. ให้ตามพระประสงค์ของพระองค์ 성령을 주신 목적도
ให้เราทำตามพระประสงค์ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 복음을 전하고 선교하라고 ให้เราที่จะเชื่อในพระวจนะ 성령을 주신 줄로 ให้ 믿습니다. พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ด้วยกัน 우리를 통하여 복음이 확장되게 하시고 ผ่านทางเราที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ 우리를 통하여 천하 만민이 주께 돌아오는 선교의 역사가 이루어지도록 하나님 인도해 주시옵소서. ที่จะเกิดพันธกิจของพระองค์ผ่านทางชีวิตของพวกเราทุกคนด้วย 오늘 씨 뿌리는 자의 비유를 통하여 많은 깨달음 얻게 하심을 감사합니다. ขอบคุณพระองค์ที่ผ่านทางความเทศนาในคำอุปมาการหวานพืชนี้ได้รับพระคุณมากมาย 밭을 탓하지 않게 하시고 อยากให้เราที่จะเลือกดิน 인간의 생각으로 차별하거나 구분하지 않게 하시고 อยากให้เราที่จะเลือกตามความคิดจิตใจของมนุษย์เรา 주님 주신 사랑을 가지고 최선을 다해 씨를 뿌리는 자들이 되도록 아버지 도와 주시옵소서. ขอให้เราที่จะหว่านลงไปในทุกๆดินตามน้ำพระทัยของพระเจ้า 반드시 성령께서는 30배, 60배, 100배의 격실을 맺을 걸 믿음의 눈으로 바라보게 하여 주시옵시고 เราเชื่อว่าเมล็ดที่หว่านไปจะเกิดผล10 เท่า 30 เท่า 60 เท่า และ100 เท่า 우리의 희망이 식어지지 않도록 성령께서 늘 함께하여 주시옵소서. อยากให้เราที่จะเป็นผู้หว่านแต่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเป็นผู้หว่านร่วมกับเราด้วย 치앙마이에 오셔서 수고하는 선교사님들 하나님께서 축복해 주시기를 원합니다. ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรมิชชันนารีทุกท่านที่อยู่ในเชียงใหม่ด้วย 특별히 건강하게 하시고 ที่จะให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง 주의 사랑으로 복음을 전할 때마다 ในการที่ประกาศข่าวประเสริฐความรักของพระองค์ในทุกๆครั้ง 거두시는 하나님의 역사를 ขอให้พันธกิจของพระองค์ 직접 체험하게 하여 จะ 주시옵소서. เกิดผลขึ้นอย่างแท้จริง 지금 당장 거두지 못하더라도 실망하지 않게 하시고 ขอให้เขาที่จะมีความเข้มแข็งในการประกาศ 30배, 60배, 100배 거두시는 희망의 하나님을 바라보며 ให้ที่จะมองผลที่จะเกิดขึ้น 30 เท่า 40 เท่า 60 เท่า 100 เท่า 주님과 함께 승리할 수 있도록 ขอ 도와주시옵소서. พระเจ้าที่จะช่วยให้จนผลสำเร็จขึ้นจริง 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 ๆ 기도드립니다. ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า 감사합니다. 하나님께 ข 영광 อบคุณที่ได้ถวายสังเกตพระนามในการทำ 네, 은혜로운 말씀 전달해 주신 유영환 선생님께 감사드립니다. เราขอบคุณนะครับสำหรับพระวจนะจากบิชอปยูยงวันครับ 네, 이 시간에는 감독님 성역 30주년 기념으로 저희 치앙마이 타레미션 센터에서 감사패를 전달하도록 하겠습니다. ลำดับต่อไปนะครับอยากจะมอบโล่ขอบคุณนะครับให้กับบิชอปยูยงวันนะครับในโอกาสนี้ 예, 제가 전달하도록 하겠습니다. เดี๋ยวอาจารย์อินเทยอนนะครับจะเป็นผู้มอบโล่ในครั้งนี้ครับคำนงริมมึนแทกุ๊กเชียงใหม่ซอนโครินวีเฮซอกึ่งริมออฟชีสารังกวาคอมชิงินโมยอจูชอนกีเอซองยองซัมซิงจูยอนเอหมันชิยอนคำซาเทรึนทริติดา 네, 이 시간에 광고 드리겠습니다. ลำดับต่อไปรับประกาศครับ 네,
오늘 이렇게 선교 30주년 기념 해외 선교 함께 예배드리게 계신 하나님께 감사드립니다. วันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับการครบรอบ 30 ปีของคริสตจักรนะครับ 네, 우리 하늘교회도 너무너무 감사하고요. 또 하늘중앙교회도 이렇게 주말에, 그러니까 토요일 주일에 와서 이렇게 함께 예배드리니까 너무너무 기쁘고 행복합니다. ก็ขอบคุณสมาชิกคริสตจักรเชียงใหม่ให้เป็นทุกท่านด้วยนะครับที่ได้มาร่วมนมัสการและที่ฐานกันในทุกๆวันอาทิตย์ของเราก็รู้สึกชื่นชมและดีๆมาก 네, 오늘 예배 후에 마치고 1층에 1시로 뷔페가 준비되어 있습니다. ๆแล้วหลังจากนมัสการเสร็จนะครับเรามีอาหารอร่อยอาหารเกาหลีเตรียมไว้ที่ข้างล่างนะครับ 네, 그리고 예배를 이제 마치시면 전체 앞에 나와서 단체 사진을 하나 찍도록 하겠습니다. และหลังจากที่นมัสการเสร็จนะครับเดี๋ยวให้เราที่จะขึ้นมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกด้วยกันนะครับ 네네. 예, 이 시간에는 마지막으로 우리 유영환 감독님 나오셔서 축복 기도해 주심으로써 예배를 마치도록 하겠습니다. และลำดับต่อไปนะครับขอบิชอปนะครับขึ้นมาอธิษฐานขอพระพรครับ 사랑의 하나님 아버지 성역 30주년을 기념해서 교육부 치앙마이 단교 선교 은혜롭게 진행되게 하심을 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในการครบรอบ 30 ปีของพันธกิจในต่างประเทศในการที่เราได้มาร่วมนมัสการพระองค์ในวันนี้ 모든 일정마다 성령의 일하심, 하나님의 사랑, 그리고 선교의 역사들 가득 담고 돌아가는 귀한 일정이 되게 하여 주시옵소서. ของพระองค์ที่ทรงที่จะเต็มไปด้วยความรักเต็มไปด้วยความหวังในพันธกิจของพระองค์ที่จะเต็มในตลอดช่วงเวลานี้ 특별히 치앙마이에 와서 주의 사랑, 주의 복음을 증거하는 우리 선교사님들 늘 건강을 지켜 주시옵시고 โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้สำหรับมิชชันนารีที่อยู่ในเชียงใหม่ที่จะได้รับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง 30배, 60배, 100배의 결실을 거두는 성령님과 함께 늘 기뻐할 수 있도록 하나님 인도해 주시옵소서. ขอให้เกิดผล 30 เท่า 60 เท่าและ100 เท่าในความสุขเพิ่มพูนทวี 모든 일정 은혜롭게 순조롭게 진행되게 하시고 한 사람도 아픈 사람 없도록 건강을 지켜 주시옵소서. ขอพระองค์ที่ทรงปกป้องพวกเราทุกคนให้มีสุขภาพร่างกายอย่าให้มีใครคนหนึ่งที่จะต้องเจ็บป่วยเลย 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와 ขอบพระคุณความรักของพระเจ้า 하나님 극진하신 사랑하심과 ความรักของพระองค์ผ่านทางพระเยซู 성령님 내주하시고 지혜 주시고 능력 주시고 성교의 영 부어주시는 역사가 และผ่านทางพันธกิจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 우리 가운데 영원히 함께 계시기를 간절히 สถิต 축원하옵나이다. อยู่กับพี่น้องทั้งหลายบัดนี้และสืบไปเป็นนิจ